วัสดีค่ะเจอกันกับก้อยทางช่องวารุณีชาแนลช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นนะคะวันนี้จะแบ่งปันเพื่อนๆวิธีสร้างแพทเทิร์นกระโปรงหางปลา8ชิ้นนะคะโดยการสร้างแพทเทิร์นจะสร้างแค่ชิ้นเดียวนะแต่เราจะนำไปตัดผ้าทั้งหมด8ชิ้นนะคะมาดูเทคนิคการสร้างแพทเทิร์นนะคะสัดส่วนที่เราจะนำมาสร้างก็จะมีความยาวของกระโปรงเอวหน้าท้องนะคะวัดหน้าท้องมาด้วยก็ได้นะคะเอวหน้าท้องสะโพกนะคะและความยาวของกระโปรงวัดความยาวของกระโปรงมาใต้ขอบเอวเข่าวัดใต้ขอบมาด้วยนะคะนำสัดส่วนที่เราวัดได้มาแล้วมาหารเลยค่ะในการที่เราจะสร้างแพทเทิร์นตัวนี้จะเป็นแพทเทิร์นกระโปรงหางปลา8ชิ้นฉะนั้นเราจะนำสัดส่วนในส่วนของเอวหน้าท้องและสะโพกหาร8นะคะเพราะว่าเราต้องการกระโปรง8ชิ้นเราจะหาร8นะคะมาเริ่มเลยค่ะรอบเอวตรงนี้ก็ใช้มาตรฐานนะคะมาตรฐานของไซส์ S นะคะเอว24หาร8นะคะได้เอว24หาร8ได้3นิ้วจดตัวเลขเอาไว้เราจะนำผลลัพธ์ตรงนี้มาสร้างนะคะสะโพก34หาร8ได้ 4.25 หลักนิ้วนะคะ 4.25 หมายถึงอะไรแล้วก็จะอธิบายให้ฟังนะคะใน1นิ้วนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายในส่วนของหลักนิ้วนะ1นิ้วจะมีทั้งหมด4กระเบียดนะ1นิ้วจะมีทั้งหมด4กระเบียด1กระเบียดเท่ากับเครื่องคิดเลขที่เราหารออกมาก็คือ0.25คือ1กระเบียดนะคะ0.5คือครึ่งนิ้วหรือ2กระเบียดนะคะ0.75คือ3กระเบียดเพื่อนๆไม่งงนะตรงนี้ก็จะอธิบายค่อนข้างละเอียดนะคะ34หาร8เท่ากับ 4.25 เท่ากับ4นิ้วกับ1กระเบียดเวลาเราใช้เครื่องคิดเลขเขาจะออกมาในการเวลาเขาออกมาผลลัพธ์ออกมาจะเป็น0.25 0.5หรือ0.75 0.75คือ3กระเบียดก็ไปต่อนะคะผลลัพธ์ที่เราหารเสร็จแล้วเรียบร้อยตรงนี้จดตัวเลขเอาไว้นะคะเราจะมาหารอีกครั้งหนึ่งนะคะมาเริ่มเลยค่ะก่อนจะสร้างนะคะเพื่อนค่ะสันทบกระดาษเข้ามาแบบนี้พอสันทบกระดาษเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็วัดจากริมกระดาษขวามือเราลงมาเลยค่ะเป็นปกติที่เราสร้างแพทเทิร์นทั่วไป10เซน20เซนเป็นสะโพกใหญ่10เซนเป็นสะโพกเล็กก็คือเส้นหน้าท้องและตีเส้นนะคะแบบนี้เหมือนเราสร้างกระโปรงปกตินะคะแล้วก็วัดความยาวใต้ขอบของกระโปรงตรงนี้ก็จะใช้แบบสุดกระดาษเลยนะในส่วนของเอวเข่าเราจะวัดใต้ขอบของเพื่อนๆวัดได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะคะวัดลงมาเลยค่ะในส่วนของเอวเข่านะเราติ๊กเอาไว้เลยค่ะเอวเข่าเราวัดได้เท่าไหร่เราติ๊กเลยนะคะในส่วนที่เราติ๊กตรงนี้เรายังไม่ใช้นะคะเราจะไม่ใช้เส้นหัวเข่าเราจะวัดย้อนขึ้นมาหาเส้นเอวคือ2นิ้วนะคะเราจะไม่ใช้เส้นเข่าเพราะว่าเส้นหัวเข่าจะแลดูเตี้ยหม้อต้อนะคะเราได้เส้นเข่าใหม่แต่เราจะต้องวัดเส้นเอวเข่ามาเราจะดูว่าหัวเข่าเราอยู่ตรงไหนวัดขึ้นมา2นิ้วแล้วขีดเส้นตัวนี้จะเป็นเส้นเข่านะคะต่อมานะคะสัดส่วนที่เราหารได้เมื่อกี้นะคะสัดส่วนที่เราหาร8ได้เมื่อกี้ตรงนี้เราจะนำผลลัพธ์มาหาร2อีกครั้งหนึ่งทำไมต้องหาร2เพราะว่าเราสันทบกระดาษนะคะเราจะนำสัดส่วนที่เราหาร8นะคะมาหาร2อีกครั้งเอว24หาร8ได้3นิ้ว3นิ้วหาร2อีกครั้งก็คือ 1.5 นะคะจดตัวเลขเอาไว้ 1.5 ตรงเส้นเอวนะคะตรงเส้นเอว 1.5 ในส่วนของสะโพก34หาร8ได้ 4.25 นำ 4.25 หาร2อีกครั้งก็จะได้2นิ้วกับนิดๆระหว่าง1กระเบียดนะคะเราจะแบ่งครึ่งตรงจุดนั้นเราจะนำตรงสะโพกมาใช้นะคะขีดยาวๆเลยค่ะสะโพกที่เราหาร8แล้วหาร2อีกครั้งได้เท่าไหร่วัดจากด้านบนของเส้นเอวหาด้านชายกระโปรงเลยนะคะ 4.25 หาร2นะคะติ๊กนี่ค่ะถึงชายเลยนะคะแล้วตีเส้นยาวๆลงไปเลยค่ะตีเส้นยาวๆลงไปเลยนะคะตีเส้นยาวๆลงไปเลยค่ะพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วในส่วนของเอวที่เราหารได้เมื่อกี้3หาร2จะได้ 1.5 นะคะ
1.5 แล้วก็วัดออกไปเลยในส่วนของเส้นเอว 1.5 ถึงตรงไหนเราก็ติ๊กเลยค่ะในส่วนของหน้าท้องเราก็หาร8นะคะพอหาร8เสร็จแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่เราหาร2อีกครั้งก็คือวัดออกไปในส่วนของเส้นหน้าท้องนะคะนี่เลยหลังจากนั้นนะคะเราจะโค้งในส่วนของเส้นเอวเหมือนกับเราสร้างกระโปรงปกติทั่วไปนะคะมาดูนะคะแบบนี้เลยหาเส้นสะโพกนะคะโค้งให้ได้จังหวะแบบนี้เลยในส่วนของหางปลานะคะเราต้องการให้ส่วนหัวเข่าเขาคลอดเข้าไปนะคะเราจะต้องเก็บในส่วนของเส้นหัวเข่าที่เราขีดเส้นเป็นตำแหน่งเอาไว้ตรงจุดนี้ตรงนี้เราจะเก็บมากเก็บน้อยขึ้นอยู่กับความพอใจของเราและขึ้นอยู่กับหุ่นของลูกค้าถ้าต้นขาใหญ่นะคะต้นขาใหญ่อย่าเก็บเยอะนะคะตรงนี้ก็จะเก็บเข้าไปครึ่งหนึ่งของ1กระเบียดจี๊ดหนึ่งนะคะจี๊ดหนึ่งนี่ไม่น้อยนะคะอย่าลืมว่ากระโปรงนี่8ชิ้นนะคะจี๊ดหนึ่งนี่ไม่น้อยนะครึ่งหนึ่งของกระเบียดนะคะครึ่งหนึ่งของกระเบียดจากเส้นสะโพกเราก็ตีนิดๆหน่อยๆนะคะเอียงแบบนี้นี่ค่ะในส่วนของความบานของชายกระโปรงนะคะเราจะตีออกจากจุดนี้นะคะจากเส้นตรงตรงนี้ออกไปประมาณ2นิ้วนะคะ2นิ้วทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่ากระโปรงเราบานตรงชายเท่าไหร่ตรงนี้ขีดคร่าวๆก่อนนะถ้าเราอยากรู้ว่ากระโปรงเราบานเท่าไหร่เราก็วัดจากจุดนี้มาตรงชายกระโปรงนะคะวัดได้กี่นิ้วตรงนี้มันเป็นสันทบถูกไหมคะวัดได้กี่นิ้วตรงนี้4 นิ้วครึ่ง4 นิ้วครึ่งถ้าเรากางในกระดาษสันทบออกมาก็จะเป็น9 นิ้ว9 นิ้วคูณ8ไปเลยค่ะว่าจะได้เท่าไหร่ก็คือจำนวนความบานของกระโปรงนะคะ9คูณ8จะได้72 นิ้วเดินง่ายๆสบายๆนะคะตรงนี้ปัดผ่านไปได้เลยขึ้นอยู่กับจำนวนผ้าที่เรามีนะคะนี่เลยหลังจากนั้นเราก็จะกดรอยนะคะตรงส่วนของเอวนะคะตรงนี้เราก็แต่งเข้านิดๆหน่อยๆพอนะคะตรงส่วนของเอวนี่ค่ะคว้านนิดๆหน่อยๆนะคะกลิ้งเส้นหน้าท้องออกไปด้วยค่ะเส้นสะโพกเส้นหัวเข่านะคะเรากลิ้งเส้นเอวที่เราแต่งเนาะนี่ค่ะกางกระดาษออกมาเนี่ยค่ะเส้นที่เราสั่นทบกระดาษนะคะตรงนี้เราตีเส้นเอาไว้เลยเป็นเส้นตรงนะคะตรงนี้เราจะนำไปเวลาเป็นเส้นนำเวลาเราไปวางผ้านะคะเพื่อนๆขาจะเป็นเส้นตรงนะในส่วนของสั่นทบกระดาษที่เราทบเอาไว้นะคะนี่ค่ะเขาจะคลอดเข้าไปตรงเหนือหัวเข่าเรานิดหนึ่งนะคะ8 ชิ้นเราก็จะได้กระโปรงที่พอดีเชฟนะคะหลังจากนั้นตรงชายกระโปรงนะคะเราก็แต่งนะคะเก็บขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะคะแต่ถ้าเราไม่เก็บเลยเวลาเราต่อชายกระโปรงตรงปลายบานตรงนี้เขาจะเป็นมุมแหลมแบบนี้เนาะฉะนั้นเราจะต้องเก็บนิดหน่อยค่ะเก็บนิดๆหน่อยๆนะคะไม่ต้องไปเยอะเพราะว่ากระโปรงเขา8 ชิ้นไม่ได้กระโปรงทรง A ชิ้นเดียวนะนี่ค่ะนิดเดียวพอค่ะพอสวยนี่ค่ะเราก็จะได้กระโปรง8 ชิ้นเดี๋ยวก็จะตัดออกไปเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงนะคะเดี๋ยวก็จะตัดออกไปเลยเพื่อนๆบางคนก็จะงงว่าไปตัดยังไงมีอยู่แผ่นเดียวนะคะอุ้ยลูกตรงส่วนของชายที่เราแต่งก็ตัดออกไปเลยนะคะตรงเอวที่เราแต่งตัดออกไปเลยค่ะในการทำซิปก็จะอยู่ที่เส้นสะโพกทั่วไปก็คือ8 นิ้วนะคะเส้นตรงกลางนะคะที่เราสั่นทบกระดาษตรงนี้ที่เราตีเส้นเอาไปทำเป็นสัญลักษณ์ลูกศรเอาไว้คือเวลาเราไปวางผ้าตรงนี้จะเป็นเส้นผ้าเส้นตาม
นำไม่ให้กระโปรงเราบิดเราเบี้ยวนะคะแพทเทิร์นแผ่นนี้นะคะไปตัดทั้งหมด8ชิ้นนะคะเราจะได้กระโปรง8ชิ้นคือการวางทบผ้าเข้ามา2ครั้งนะคะแล้วก็วางเลยเราจะได้2ชิ้นก็คือตัดทั้งหมด4ครั้งนะคะเพื่อนๆมือใหม่จะงงแล้วจะตัดยังไงให้ได้8ชิ้นในเมื่อมีแพทเทิร์นแผ่นเดียวก็นำแพทเทิร์นชิ้นนี้แหละค่ะไปตัดให้ได้ทั้งหมด8ชิ้นเราก็จะได้กระโปรง8ชิ้นหางปลาแบบง่ายๆเทคนิคการสร้างแพทเทิร์นง่ายๆเพื่อนๆคงไม่งงเนาะลองดูหลายๆรอบนะคะการสร้างกระโปรงแบบนี้แนวนี้เราต้องการกระโปรงนะคะเอาเริ่มแรกตั้งแต่4ชิ้นเลยนะ4ชิ้น5ชิ้นก็ได้นะคะทำสูตรนี้นะได้อยากได้5ชิ้น6ชิ้น8ชิ้น7ชิ้น9ชิ้น10ชิ้นก็ว่าไปก็คือนำจำนวนชิ้นที่เราต้องการกระโปรงมาหารนะคะพอหารเสร็จเวลาเราจะสร้างเราทบกระดาษเข้าไปเรานำผลลัพธ์ที่เราหาร8หรือหาร9หาร10ชิ้นกระโปรงมาหาร2อีกครั้งทำสูตรนี้ทุกแบบเลยนะคะเราก็จะได้กระโปรงหางปลาสร้างกันแบบง่ายๆเทคนิคง่ายๆลองทำดูนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ